بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد للهนะครับก่อนอื่นก็ขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับพี่น้องที่รักทุกท่านค่ำคืนนี้นะครับผมได้รับอามานะห์นะครับพี่น้องว่าหัวข้อที่จะคุยกับพวกเราในค่ำคืนนี้จะอยู่อย่างไรถ้าไม่มีอิสลามนะครับมันเป็นหัวข้อที่ถามนะครับพี่น้องแล้ววันนี้คนที่รับฟังเนี่ยก็เป็นมุสลิมด้วยส่วนพี่น้องที่รับฟังทางข้างนอกอาจจะมีมุสลิมและไม่มุสลิมผมขอเหมือนเดิมนะพี่น้องนะว่าทุกครั้งเลยนะครับพี่น้องเวลาเราฟังศาสนานะพี่น้องอันนี้เป็นความสำคัญและสโลแกนยิ่งใหญ่มากๆนะครับเรากล่าวว่าอินนัมัลอามาลุบินนิยะตแท้จริงทุกการงานนั้นอยู่ที่การตั้งเจตนาวันนี้ฟังศาสนานะครับพี่น้องสำคัญที่สุดคือการตั้งใจนะปกติเนี่ยนะพี่น้องเราจัดรู้สึกปีที่แล้วเราจัดบรรยายฝั่งนู้นนะครับเรากินฝั่งนี้แล้วฟังฝั่งนู้นสุดๆไปเลยนะฉะนั้นคนเวลานั่งฟังเนี่ยมันจะหันทางผมอย่างเดียวนะหันทางอาจารย์ซุเบศหันทางวิทยากรแต่เวลาเป็นโต๊ะกินอยู่ข้างหน้าเนี่ยมันจะมองที่ลูกชิ้นปิ้งจะมองที่น้ำหวานนะครับพี่น้องจะมองที่ไอติมบ้างจะมองที่ขนมบ้างแล้วหูก็ฟังเขาพูด 80% ฟังไม่รู้เรื่องนี่ผมพูดตรงๆด้วยรักและจริงใจนะพี่น้องบับเลียตุรมานมารับใช้อาจารย์ซะบารีนี่น่าจะปีที่3เอาดีแล้วนะถ้าอัลลอฮฺประสงค์ยังไม่ตายเนี่ยมาเรื่อยไปนะครับเลยขอพี่น้องนะว่าถ้าไม่หิวเกินไปนะฟังตั้งใจนะอินชาอัลลอฮ์นะแม่ค้าไม่ต้องกลัวขายไม่ได้นะครับเพราะวันนี้มาเนี่ยช่วยอยู่แล้วเลิกงานแล้วก็ซื้อได้เต็มที่นะอยากให้ฟังแล้วแบบว่ากลับไปไม่ใช่อิ่มท้องแต่วิญญาณกลัวท้องแน่นแต่ไม่ได้อะไรเลยพี่น้องอาจารย์ซุเบศมาจากกรุงเทพนะผมเหยียบรถมาเนี่ยแป๊บเดียวพี่น้อง3 ชั่วโมงกว่าอยากให้พี่น้องตั้งใจนะอินชาอัลลอฮ์นะผมไม่กินน้ำนะพี่น้องผมใช้เสียงท่านใช้หูผมไม่ดื่มน้ำนะพี่น้องและทายกเราก็ไม่ดื่มด้วยเวลาบยานผมไม่ดื่มอินชาอัลลอฮ์ถ้าพี่น้องไม่หิวจนเกินไปนะวางแป๊บนึง40 นาทีอดน้ำไม่ถึงตายนะอินชาอัลลอฮ์นะครับพร้อมยังไงอันนี้เราวอร์มนะพี่น้อง2 นาทีเอาละครับพี่น้องอัลฮัมดุลิลละห์เราจะอยู่ยังไงถ้าไม่มีอิสลามวันนี้เรามองย้อนสังคมปัจจุบันและสังคมโลกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นคนอะไรก็ตามทั้งหมดของมนุษย์ไม่มีใครต้องการความเครียดไม่มีใครไม่ต้องการความสบายใจไม่มีใครไม่ต้องการความยุติในการเวลาแก้ปัญหาทุกคนต้องการทางออกทุกคนต้องการสวัสดิภาพทุกคนต้องการความสันติทุกคนต้องการความสบายทุกคนต้องการความสบายใจขายยาบ้ายังอยากได้ความสบายใจเลยพี่น้องทั้งหมดต้องการความสงบของหัวใจพี่น้องที่รักปัญหาวันนี้มนุษย์นะครับพี่น้องเราไม่สามารถคิดด้วยสมองเราเองได้ว่าอะไรคือความสงบและอะไรคือความสบายใจอะไรถูกต้องอะไรหลงผิดอะไรที่ควรทำและอะไรที่ไม่ควรทำมนุษย์จะฉลาดยังไงก็ตามพี่น้องครับ
มันมีขอบเขตสติปัญญามนุษย์บางอย่างมันไม่สามารถทะลุและไปถึงได้ดังที่อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى กล่าวไปนะว่าอันตุมุลฟุกราอิลลอฮ์มนุษย์ทั้งหลายพวกเจ้าเป็นผู้ขัดสนพวกเจ้าต้องพึ่งพาต่ออัลลอฮ์นี่เป็นการยืนยันความอ่อนแอของมนุษยชาติบางอย่างพี่น้องเราไม่สามารถคิดเอาเองได้ว่าจะแก้ปัญหาจะทำอะไรต่างๆได้ยังไงบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสมัยอยู่ในยุคญาฮิลิยะห์พี่น้องเขาเหล่านั้นก็ใช้ชีวิตอาหรับในอดีตตามนัฟซูตามอารมณ์ตามความรู้สึกต่างๆตามทั้งหมดที่ไม่ใช่ตามหลักการของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสังคมเป็นยังไงครับเวลาตามอารมณ์พี่น้องลองดูแล้วกันความยุ่งเหยิงเกิดขึ้นความชิบหายเกิดขึ้นความปั่นป่วนเกิดขึ้นความไม่สงบเกิดขึ้นความเลวร้ายต่างๆเกิดขึ้นจนสังคมนั้นกลายเป็นสังคมญาฮิลิยะห์โดยเต็มรูปแบบดูนะครับพี่น้องสังคมใดที่ไม่มีอิสลามนำหน้ามันมีแต่ความปั่นป่วนทั้งนั้นแม้ว่าจะเป็นคนมุสลิมเองแต่ถ้าเดินไม่ตามที่อิสลามต้องการสุดท้ายความปั่นป่วนก็เกิดขึ้นจริงหรือไม่จริงพี่น้องสังคมบ้านเรามุสลิมไทยที่ปั่นป่วนเนี่ยนะเดี๋ยวเอาทะเลาะบ้างเดี๋ยวแตกแยกเดี๋ยวเถียงกันบ้างเดี๋ยวทำอะไรไม่เป็นเรื่องเพราะอย่างเดียวไงพี่น้องเราไม่ตามหลักการอิสลามแต่ตามนัฟซูอารมณ์ตัวเองเป็นหลักญาฮิลิยะห์จึงเกิดขึ้นแล้วทำยังไงครับพี่น้องอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى มีความเมตตาต่อมนุษยชาติอัลลอฮ์ไม่ปล่อยให้บ่าวของอัลลอฮ์อยู่ในการหลงทางอยู่ในการไม่รู้เรื่องหรืออยู่ในความมืดมิดพี่น้องจำดุอานบีอิบราฮิมอะลัยฮิสสลามขอต่ออัลลอฮ์ได้ไหมครับหลังจากนบีอิบราฮิมสร้างกะบะห์แล้วนบีอิบราฮิมบอกกับอัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى รับบานะโอ้พระผู้เป็นเจ้าของเราวะบะอัษฟีฮิมรอซูลันมินฮุมได้โปรดส่งรอซูลคนหนึ่งเถิดอัลลอฮ์จากพวกของเขาเองไปยังพวกเขานบีอิบราฮิมสร้างกะบะห์แต่ฟิกร์เขาเรียกความเป็นห่วงต่ออุมมะห์นบีห่วงมากว่าชาวมักกะห์ในอนาคตข้างหน้าจะอยู่อย่างไรขอดุอาต่อ Allah ส่งรอซูลมาเถิดยาอัลลอฮ์ยัตลูอะลัยฮิมอายาติกเขาจะได้มาอ่านคำพีต่างของพระองค์ให้กับพวกเขาและสำคัญมากๆว่ายุซักกีฮิมมาขัดเกลาพวกเขาให้บริสุทธิ์แสดงว่าคนเวลาอยู่แบบไม่มีอิสลามความบริสุทธิ์ไม่เกิดเมื่อใดยอมรับในอิสลามยุซักกีฮิมมันเป็นการชำระล้างให้คนคนหนึ่งสะอาดเนื่องจากเขามีอิสลามอยู่นำหน้านบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงเป็นดุอาที่นบีอิบราฮิมขอเอาไว้พี่น้องที่รักครับส่งมายังมนุษยชาติยุคริจุฮุมมินัซซุลุมาติอิลันนูรเอาให้บรรดามนุษยชาติที่เคยอยู่ในความมืดมิดออกไป
สู่แสงสว่างนั่นคือการรู้จักอิสลามพี่น้องครับวันนี้เรานับนะครับพี่น้องอัลลอฮฺตะอาลากล่าวว่าว่าอินตะอุดดูนิอ์มะตัลลอฮ์ลาตุฮซูฮะหากแม้เจ้าจะนับความโปรดปรานที่อัลลอฮฺตะอาลาประทานให้เจ้าไม่สามารถจะนับมันได้เลยเนื้อมาต่างๆมีเยอะพี่น้องในชีวิตนี้เนี่ยนะบางคนได้บ้านบางคนได้รถบางคนได้ทรัพย์บางคนได้ภรรยาบางคนได้อะไรต่างๆเยอะมากมายพี่น้องลองบอกผมสิครับว่าเนื้อมาอะไรยิ่งใหญ่ไปกว่าการที่เราได้กล่าวคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์รถราคาตีได้เป็นล้านเป็นแสนเป็นหมื่นบ้านตีราคาได้เป็นล้านเป็น10 ล้านเป็น100 ล้านพี่น้องลองตีราคาลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์คำเดียวตีราคาเป็นเงินกี่พันล้านไม่สามารถจะตีราคาได้อัลลอฮฺตะอาลากล่าวกับนบีมูซาอะลัยฮิสสลามบอกยามูซาโอ้มูซาแล้วอันลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ถ้าคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ฟีกัฟมันอยู่ในตาช่างข้างหนึ่งและชั้นฟ้าทั้ง7แผ่นดินอีกอยู่อีกข้างมาลักบิฮินลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์จันนัตยิ่งกว่าฟ้าทั้ง7และแผ่นดินอีกพี่น้องที่รักแต่มุสลิมปัจจุบันไม่เห็นค่าเราจึงยอมทิ้งหลักการอิสลามอย่างง่ายๆโดยมองไม่เห็นคุณค่าอะไรในอิสลามเลยแปลกนะครับพี่น้องคนมุอัลลัฟรับอิสลามเดือนเดียวรักษาฮิญาบปกป้องเอารัตมุสลิมเดิมเป็นมุสลิม20 กว่าปีไม่คุมฮิญาบเลยมุอัลลัฟเพิ่งละหมาดเป็นอาทิตย์ที่แล้วอ่านฟาติฮะห์พอได้พยายามเดินไปมัสยิดมุสลิมเดิม30 กว่าปีเป็นแขกเป็นมุสลิมไปวันมันไปวันศุกร์วันเดียวบอกทำไมอ่ะมันเหมือนคนไม่เห็นค่าเนี่ยมันยิ่งใหญ่พี่น้องที่รักครับอัลลอฮฺตะอาลาให้อิสลามแก่พวกเราท่านนบีเราศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอัลลอฮฺตะอาลากล่าวไว้ในกุรอานووجدك ضالا فهدى ถ้าแปลด้วยความหมายซอฮีฮ์บอกว่าและอัลลอฮฺตะอาลาได้พบเจ้ามุฮัมมัดอยู่ในการหลงและได้นำทางเจ้าอุลามะก็ตีความหลายความหมายมากมุฟัสซิรหนึ่งในนั้นพี่น้องที่รักเดิมทีเดียวก่อนท่านรอซูลจะได้รับวะฮีนบียังไม่รู้เรื่องอีมานอะไรคืออะไรกิตาบกุรอานคืออะไรอิสลามคืออะไรท่านนบียังไม่รู้ในตอนนั้นจนกระทั่งด้วยกับอัสบับนบีเบื่อกับสังคมนบีเบื่อกับความจำเจของญาฮิลิยะห์คนดีๆนะพี่น้องเขาเบื่อกับสังคมเละเทะทั้งนั้นเลยครับพี่น้องจริงๆแม้กระทั่งสังคมโตครูเมื่อกี้อาจารย์สุเบศพูดพี่น้องฟังไหมบางคนไปเปิดประเด็นตรงนั้นไปเปิดประเด็นตรงนี้สุดท้ายทะเลาะตีกันเลยไม่ตีด้วยมือแต่เถียงด้วยคำพูดผมยกตัวอย่างแล้วไม่ใช่เรื่องปลอมเรื่องจริงเกิดขึ้นอัลฮัมดุลิลละห์อัลลอฮ์ให้เราอยู่
กับเด็กแก่ๆเนี่ยนะพี่น้องรู้ไหมมันพูดอะไรฝากต่อครูทุกท่านด้วยรักและจริงใจนะฮะบางประเภทเด็กวัยรุ่นเพิ่งเตาบัตตัวพี่น้องที่รักเคยติดยาเลิกติดยาเคยอยู่ทำชั่วร้ายเลิกเตาบัตอยากฟังเรื่องศาสนาอัลฮัมดุลิลละห์คนเวลาอยู่ในความมืดอยู่ตอนแรกมันสนุกอีมานอ่อนแอเริ่มมีความสุขกับของชั่วสุดท้ายมันไปได้ไม่นานพี่น้องครับอย่าลืมนะครับว่าเราเลวยังไงเราก็รู้จักอัลลอฮ์จะเมายังไงกูก็รู้จักอัลลอฮ์เตาบัตตัวอยากฟังเรื่องศาสนาเข้าไปฟังบรรยายที่หนึ่งบรรยายที่หนึ่งอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนเนียดดีเข้ามาตอนแรกฟังโต๊ะครูบางท่านขอโทษนะครับขึ้นพูดบนเวทีเนื้อหาโดยรวมทั้งหมดซัดฝ่ายตรงข้ามอย่างเดียวเลยสุดท้ายเด็กวัยรุ่นเพิ่งเลิกกัญชาเลิกยาบ้ามาวันซืนนั่งฟังเรื่องศาสนาขอโทษนะอย่าว่าผมหยาบนะบอกไม่กูมาฟังนึกว่าอีหม่านจะเพิ่มหนักกว่ากูอีกสุดท้ายทำไงฟังศาสนายังไงมันด่าอัดซัดกันบนเวทีกลับเล่นยามันเดินบอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนพี่น้องนี่คือสิ่งเกิดขึ้นตรงไหมครับที่นบีบอกอัตตักวาฮาฮุนะตักวาอยู่ตรงนี้คนกรีดยางอาจจะดีกว่าผมก็ได้คนใส่กางเกงยีนอาจจะดีกว่าผมที่ใส่สารบัญก็ได้คนใส่กางเกงวอร์มพี่น้องอาจจะดีกว่าเราที่ใส่ต๊อบเพราะอะไรดีหรือไม่มันไม่ได้ว่าซอฮอย่างเดียวแต่พี่ดูที่ด้วยหัวใจมันชีวิตมีอิสลามหรือไม่นบีมีอะไรกับสังคมญาฮิลียะห์อยู่ให้รู้สุดท้ายมาชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์ฮิดายัตลงวายุครั้งแรกอิกราอ่านอันดับแรกและนบีจึงเริ่มเข้าใจอิสลามและเอาอิสลามไปทั่วโลกวันนี้พี่น้องครับบรรดามุสลิมผู้ศรัทธาทุกท่านบุญคุณอันยิ่งใหญ่ที่สุดที่อัลลอฮ์ให้แก่เราเนี่ยนะนั่นคือการที่เราได้รู้จักอัลลอฮ์ว่าอินกานูมินกับลุลฟีดลาลิมมุบินในขณะที่เราตะโกนอยู่ในความหลงทางอย่างชัดเจนพี่น้องดูง่ายๆอะไรนะยิงกันที่โคราชอันนี้ผมยกตัวอย่างแล้วมันก็ชัดมากนะโดนซาเลมโดนอาธรรมสุดท้ายความเครียดเกิดยิงหมดทั้งคนอาธรรมมันและคนไม่รู้เรื่องผมถามพี่น้องที่นั่งอยู่ในมัจลิสนี้ว่าถ้าเราโดนอาธรรมถ้าเราโดนกลั่นแกล้งพี่น้องจะทำยังไงคนโกงเงินเราคนซ่อนเงินเราท่านทำยังไงพี่น้องวันนี้ก่อนจะตอบผมพี่น้องตัดก่อนถ้าท่านไม่รู้จักอัลลอฮ์ท่านจะทำยังไงคิดอะไรไม่ออกเลยพี่น้องร้องไห้แล้วก็ซื้อเชือกมาขดหนึ่งแขวนกับราวบันไดจบชีวิตที่นั้นไม่จบตัวเองก็จบคนอื่นดูสิพี่น้องด้วยรักลูกพ่อติดหนี้มากหาทางออกไม่ได้กลัวลูกเมียลำบากเลยจริงใจและหวังดีกับลูกและเมียซดน้ำยาล้างส้วมตายยกครัวเอาไหมครับเราดูทำไมรักลูกแต่ไม่รู้จักอัลลอฮ์สุดท้ายหาทางออกชีวิตไม่ได้วันนี้เราดู
นซาเลมเราโดนอาธรรมเราโดนด่าว่าอัลฮัมดุลิลละห์เรารู้จักอัลลอฮ์พี่น้องที่รักอัลฮัมดุลิลละห์เรารู้จักอิสลามนบีเคยโดนเหมือนเราโดนไหมนบีเคยโดนซาเลมไหมนบีเคยโดนด่าไหมนบีเคยโดนอาธรรมไหมทุกอย่างนบีโดนแล้วนบีให้ทางออกแก่เรายังไงครับพี่น้องวัสบิรอัลามายะกูลอัลลอฮ์บอกนบีของเราว่าอดทนโดนอะไรโดนความอาธรรมโดนซาเลมวัสบิรอดทนมุฮัมมัดเราเป็นอุมมะนบีไหมครับเราเชื่อนบีไหมบอกเชื่อนบีบอกให้อดทนเวลามีปัญหาอย่าลืมสิครับพี่น้องเนียมัดยิ่งใหญ่มากที่เรารู้จักอัลลอฮ์ว่าอิดะซาลกะอิบาดีอันนีฟะอินนีกอรีบเวลาบ่าวของข้าถามเจ้าถึงข้านะมุฮัมมัดเอ้ยฟะอินนีกอรีบอัลลอฮ์บอกแท้จริงข้าอยู่ไกลความใกล้ของอัลลอฮ์อัลลอฮฺอัลลัมไม่ต้องคิดเยอะมันไม่ใช่สติปัญญาที่เราจะคิดอุจีบุดะวะตัดดาอิอิดะดะอานีอัลลอฮ์บอกอัลลอฮ์จะตอบรับเวลาบอกอัลลอฮ์ขอต่ออัลลอฮ์พี่น้องเรามีปัญหาเราเครียดเนียมัดยิ่งใหญ่เลยนะพี่น้องที่เรามีคำว่ายาอัลลอฮ์พี่น้องเคยร้องไห้ไหมพี่น้องเคยเจ็บปวดโดนบททดสอบหนักๆไหมพี่น้องในชีวิตอัลฮัมดุลิลละห์ที่เรารู้จักอัลลอฮ์เวลาพี่น้องยกมือเราเรียกยาอัลลอฮ์หัวใจมุมินพี่น้องที่รักเขาไม่เห็นอัลลอฮ์ด้วยตาแต่เวลาว่ายาอัลลอฮ์ยารห์มานยารหีมยาจับบาร์ชื่ออัลลอฮ์หัวใจบ่าวอัลลอฮ์สงบทันทีพี่น้องที่รักเจ้าจะร้องไห้มายังไงก็ตามแต่เมื่อเจ้าอยู่ต่อหน้าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้ามีเจ้าของเจ้าไม่ได้อยู่คนเดียวความอบอุ่นในหัวใจจะมีสำหรับคนที่รู้จักอิสลามความอบอุ่นในใจจะมีสำหรับคนที่รู้จักอัลลอฮ์ลาคอฟุนอะลัยฮิมวะลาฮุมยะฮซานุนเขาจะไม่กลัวและเขาจะไม่เศร้าพี่น้องครับอัลฮัมดุลิลละห์เมื่อ3-4 วันที่ผ่านมาพี่น้องมีคนไม่ใช่มุสลิมนะครับพี่น้องมาเยี่ยมเยียนบ้านของคนมุสลิมแล้วก็บอกว่ามาศึกษาอิสลามครับอยากเรียนรู้อิสลามเราก็ถามว่าทำไมถึงอยากเรียนรู้คำเดียวพี่น้องเขาตอบผมมีปัญหาครับอาจารย์ผมมีปัญหาครอบครัวและผมไม่รู้ว่าจะขอกับอะไรผมไม่รู้ว่าผมจะบอกกับใครพี่น้องสังเกตอะไรไหมไอ้บังไม่ใช่บังนะตอนนั้นนะไอ้บ่าวนี่ไม่รู้จักอิสลามแต่ฟิตเราะห์ธรรมชาติความบริสุทธิ์ของคนเนี่ยนะเมื่อถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันต้องการที่พึ่งแต่มันไม่รู้ว่าใครคือที่พึ่ง
สุดท้ายพี่น้องที่รักเรียนรู้อิสลามมั่นใจอิสลามอัชฮะดุอัลลอฮ์อิลาฮะอิลลัลลอฮ์กล่าวเข้ารับอิสลามพี่น้องเพราะอะไรครับเมื่อรับอิสลามแล้วชีวิตมีทางออกวันนี้เลยบอกกับตัวผมและพี่น้องว่าเพราะมีอิสลามนี่แหละพี่น้องเราจึงมีพลังอัลลอฮ์สร้างมนุษย์มาเนี่ยนะวะนัฟซิวะมาซาวาฮะสร้างมาเนี่ยอย่างสมบูรณ์เนี่ยมนุษย์อัลลอฮ์ตะอาลาสร้างอย่างสมบูรณ์มากๆเขาเรียกว่าฟีอัพซานิตะกุยสร้างมารูปร่างทั้งหมดสวยงามมากพี่น้องดูนะครับรูปลักษณ์ภายนอกของคนเนี่ยสวยงามมากๆแต่ความสวยงามจะไม่มีค่าถ้าไม่มีศาสนาความงดงามจะไม่มีราคาถ้าไม่มีอีหม่านสังเกตสิพี่น้องหะดีษหนึ่งนบีย้ำตรงนี้นะว่าเวลาเลือกใครเป็นเมียเป็นสามีเนี่ยนะความสวยดูได้ตระกูลดูได้ทรัพย์ดูได้สุดท้ายฟัสบิซาติดดีเลือกคนที่มีอีหม่านสวยหล่อไม่ละหมาดอย่าเอารวยล้นฟ้าแต่ไม่เอาศาสนาอย่าเอาตระกูลดีลูกต่อครูวันอียาซุบิลละแต่ไม่ละหมาดอย่าเอาที่มีอีหม่านเมื่อได้คนอีหม่านอัลลอฮ์ช่วยทุกอย่างบารักัตหมดเมื่ออัลลอฮ์สร้างสมบูรณ์พี่น้องฟะอัลฮะมะฮะฟุจูรฮะวะตักวาฮะอัลลอฮ์ชี้ทางให้อีกอันไหนทำแล้วได้ความดีอันไหนทำแล้วสู่ความชั่วอัลฮัมดุลิลลาห์อัลลอฮ์สอนเราบรรดามุสลิมหนทางสงบหนทางแห่งความสุขที่เดียวที่เจ้าต้องพบนั่นคือกลับไปหาอัลลอฮ์กลับไปยังไงครับพี่น้องถ้าผมบอกว่าวันนี้เราต้องมีอิสลามคนถามเราว่าอิสลามอยู่ที่ไหนครับอาจารย์เราก็บอกว่าอยู่ในโรงเรียนอยู่ในวิทยุอยู่ในดาวเทียมอยู่ในอินเทอร์เน็ตอยู่ใน Facebook สรุปอยู่ไหนวันนี้คนต่างศาสนาถามว่ากลับหาอิสลามอยู่ไหนอิสลามเขาบอกไปดูสิคำสอนกูเกิลเต็มเลยบอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนพูดง่ายๆนะครับพี่น้องอิสลามที่อัลลอฮ์ให้ดูว่าเราจะกลับไปเอาได้ยังไงจุดเดียวพี่น้องที่รักจะอยู่ในเน็ตจะอยู่ดาวเทียมจะอยู่ในจะอยู่ไหนก็แล้วแต่สำคัญที่สุดมาจากจุดเดียวหมดเลยคือกุรอานติบยานันลิกุลลิชัยเขาเรียกเป็นข้อชัดเจนกับทุกเรื่องวันนี้อิสลามที่แท้จริงเนี่ยนะครับพี่น้องไม่ได้อยู่ที่คนนะบางคนบอกเหรออาจารย์บับบรรยายดูอาจารย์ติดตามตลอดอาจารย์วะเราะแข่งดีผมบอกขอโทษนะอยู่บนเวทีใครจะโชว์ความชั่วให้ท่านเห็นนะผมจะใส่ขาสั้นบรรยายแหละครับถ้าผมสูบบุหรี่ผมจะจุดสูบตรงนี้ไหมพี่น้องถ้าผมชอบนินทาคนผมจะชวนท่านนินทาวันนี้ไหมไม่มาอัพนะครับผมพูดด้วยความอย่าอะไรของผมก็อัลลอฮฺอัลลอฮฺเวลาผมขึ้นมาเนี่ยนะครั้งแรกผมทำชั่วยังไงก็แล้วแต่ขึ้นมากูต้องดีทำไมครับสายตาทั้งหมดโฟกัสมาที่นี่ผมเป็นคนทะลึ่งสมมุตินะเอาไปเลยเป็นอะไรขึ้นมาผมต้องเรียบร้อย
เล่นดนตรีขึ้นมาผมต้องวางผมไม่ละหมาดขึ้นมาผมต้องคุยเรื่องละหมาดแสดงว่าอิสลามอย่าดูที่ตัวคนนะครับพี่น้องเสี้ยวเดียวมันจึงเกิดการอกหักไงพี่น้องอาจารย์ทำไมคนนั้นแต่ก่อนเป็นอย่างนั้นปัจจุบันเป็นอย่างนี้คนไงไม่นิ่งชื่อคนไงครับพี่น้องหมุนตลอดเวลาแล้วทำยังไงอาจารย์ผมก็ถามกลับว่าเขาเปลี่ยนเขาเละเขาเคยดีแล้วเกิดลดลงเราจะตามไหมถ้าเราคิดว่าอิสลามอยู่ที่เขานั่นคือเข้าใจผิดอิสลามอยู่ที่กุรอานพี่น้องคนจะมีอิสลามหรือไม่ดูที่เขาปฏิบัติตามกุรอานแค่ไหนนี่คือเรื่องยากท่านยังไงเชื่อเลยถูกถามเลยพี่น้องว่าอัคลากมารยาทนิสัยนบีเป็นยังไงท่านยังไงชอบตอบว่ากานะคุลุกุลกุรอานมารยาทนบีเนี่ยนะก็คืออัลกุรอานวันนี้ผมถามท่านช่วยบอกผมหน่อยสิครับพี่น้องมารยาทหรือแบบอย่างอิสลามดูได้ที่ไหนตอบที่ใครดีครับความสมบูรณ์ของเราไม่มีพี่น้องคนนี้ดีเรื่องพูดจาสุภาพแต่ขี้งกคนนี้ใจดีแต่ไม่ละหมาดคนนี้ขยันสกาดขยันเรื่องสกาดเต็มร้อยแต่ชอบนินทาคนสรุปมีคนละจุดพี่น้องกับที่เดียวดูอัลลอฮ์สอนยังไงวันนี้สิ่งที่มีปัญหาสังคมมุสลิมเราพี่น้องกุรอานไม่ถูกใช้กุรอานไม่ถูกออกมาเดินด้วยอิสลามจึงไม่เห็นภาพเราจึงรู้จักมุสลิมอิสลามต้องเสิร์ชกูกันวันนี้นะครับพี่น้องอัลฮัมดุลิลละห์สิ่งเดียวพี่น้องที่รักอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการจะให้อิสลามอยู่คู่กับมนุษยชาติตลอดไปขอบคุณอัลลอฮ์ที่เรายังมีชีวิตจนปัจจุบันพี่น้องยิ่งใกล้วันกิยามะฮ์ความเด่นชัดของอิสลามจะยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆพี่น้องดูนะครับคนเคยถามมุสลิมว่าทำไมเวลากินต้องดูฮาลาลทำไมเวลากินต้องมีฮาลาลและมีฮารอมดูสิเขากินอะไรได้สารพัดเลยดูอัลลอฮ์บอกสิพี่น้องสิ่งที่อัลลอฮ์ห้ามอัลลอฮ์อนุญาตให้เราอัตตัยยิบัตส่วนที่อัลลอฮ์ห้ามทั้งหมดคอบาอิสของชั่วร้ายต่างๆกินแบบอิสลามยังไงก็ไม่มีโรคคนเป็นเบาหวานกินไม่ตามหลักอิสลามไปเนาะตอบง่ายๆขอโทษนะครับโลกตามใจปากแต่นั้นไปเนาะกินแบบนบีอินชาอัลลอฮ์ไม่เป็นเบาหวานถ้ากินตามหลักเอาเราเองแน่นอนเบาหวานความดันมาหมดเลยไปเนาะอิสลามสอนแม้กระทั่งกินเนี่ยน้ำอากาศเครื่องดื่มกินแบบอิสลามโรคไม่มีทั้งหมดนบีสอนอิสลามบอกวันนี้อย่างเดียวพี่น้องเราไม่ได้ทำวันนี้ขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฮิดายัตที่อัลลอฮฺให้อิสลามที่อัลลอฮฺให้ปัญหาวันนี้นะครับทำไมเราจึงไม่รักษามันรู้ไหมทำไมเราไม่เห็นค่าอิสลามรู้ไหมคนถามว่าอาจารย์มีเหรอครับคนไม่เห็นค่าศาสนามีไหมถ้าไม่มีนะหะดีษนบีก็ไม่เกิดนบีบอกแล้วว่าในอนาคตข้างหน้าคนบางคนอัสบะฮะมุมินเขาตื่นเช้ามาเป็นมุมิน
และเวลาเข้าเวลาเย็นเขากลายเป็นกาเฟรบางคนตอนเย็นเป็นกาเฟรตอนเย็นเป็นมุมินและเวลารุ่งเช้ากลายเป็นกุฟรทั้งหมดทั้งปวงพี่น้องที่รักครับเขาแลกกับผลประโยชน์ดุนยาเล็กน้อยเท่านั้นเองซอฮาบะห์นบีกว่าจะได้อิสลามมาอยู่ที่เขายากมากๆเขาได้มาด้วยความยากเขาจึงรักษามันมากๆยกตัวอย่างพี่น้องครับไซดีนาบิลาลรอฎิยัลลอฮุอันฮุบิลาลเป็นทาสบิลาลอยู่ในระดับชั้นต่ำในสังคมมักกะฮ์ท่านอบูบักรอัสซิดดีกรอฎิยัลลอฮุอันฮุเข้าไปด่าว่าบิลาลจนบิลาลรับอิสลามบิลาลเป็นทาสของอุมัยยะห์บินคอลัฟละนะตุลลอฮ์อะลัยฮิทันทีที่อุมัยยะห์รู้ว่าบิลาลรับอิสลามนะครับพี่น้องทรมานทั้งหมดทุกอย่างจะให้บิลาลออกจากศาสนาของรอซูลบิลาลเป็นคนแรกๆที่กล้าประกาศว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์ใครประกาศว่าเป็นมุสลิมในตอนนั้นคำตอบคือตายหรือเจ็บตัวบิลาลกล้าคนดูถูกคนทำร้ายซะดีนาบิลาลพูดคำเดียวพี่น้องอะฮัดอะฮัดคำนี้เอ่ยไม่ยากนะครับอัลลอฮ์องเดียวอัลลอฮ์องเดียวพี่น้องพูดก็ได้อะฮัดอะฮัดคำนี้เหมือนกันลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์คำมุจาลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์สั้นๆเชื่อไหมครับหลายคนเวลาจะตายกล่าวไม่ได้บางเคสเกิดขึ้นพี่น้องต้องระวังนะครับพี่น้องคนหนึ่งกำลังจะเสียชีวิตพี่น้องไปสอนกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ปรากฏว่าร้องเพลงออกมาเฉยเลยร้องเพลงพี่น้องบางคนถูกสอนลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ก่อนจะตายปรากฏว่าคุยเรื่องเงินจนกล่าวลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ไม่ได้เมื่อเรามาตรงนี้ท่านบิลาลกล่าวได้ว่าอะฮัดเหตุผลเดียวพี่น้องหัวใจท่านบิลาลเห็นคุณค่าและรักในอิสลามมากๆวันนี้เราไม่ต้องโดนหินทับนะครับอากาศตัวจะมาขอบคุณนะดื่มน้ำได้อย่าซักมุลแล้วนะครับ